เมื่อทารกที่เกิดมาเป็นก้อนเนื้อพ่อของเขาเลยใช้ดาบฟันโดยไม่รู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานอันยิ่งใหญ่นาจาผู้เกิดมาพร้อมกับชะตากรรมวิเศษจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคพิสูจน์ตนเองนี่คือเรื่องราวการเดินทางจากทารกประหลาดสู่การเป็นเทพนาจาเทพบุตรผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ณเมืองเฉินถังในคืนที่พายุโหมกระหน่ำฟ้าร้องคืนโครมสายฟ้าฟาดเปี้ยงลงมาที่ตำหนักของแม่ทัพหลี่จิ้งเสียงร้องของสตรีผู้หนึ่งดังแทรกผ่านเสียงฝนและสายลมท่านหญิงเจินเหนียงภรรยาของแม่ทัพกำลังเจ็บท้องใกล้คลอดอดทนไว้นะท่านหญิงเสียงหมอตำแยร้องบอกขณะที่แม่ทัพหลี่จิ้งเดินวนไปมาด้วยความกังวลทว่าการคลอดครั้งนี้ไม่ธรรมดาท่านหญิงเจินเหนียนทนทุกข์ทรมานมาถึง3 ปี 6 เดือนเต็มจนกระทั่งคืนนี้เมื่อเสียงร้องของทารกดังขึ้นทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่แล้วเสียงอุทานของหมอตำแยก็ทำให้ทุกคนชะงักพระเจ้านี่มันแม่ทัพหลี่จิ้งรีบวิ่งเข้าไปดูสิ่งที่เห็นทำให้เขาตกตะลึงไม่ใช่ทารกน้อยแต่เป็นก้อนเนื้อกลมขนาดใหญ่ห่อหุ้มด้วยลูกสีแดงฉานนี่มันลูกของข้าหรือแม่ทัพถามเสียงสั่นทันใดนั้นเสียงกระซิบลึกลับดังขึ้นในหัวของเขาจงใช้กระบี่ของท่านด้วยสัญชาตญาณแม่ทัพคว้ากระบี่คู่กายฟันฉับลงบนก้อนเนื้อนั้นอย่างแม่นยำเสียงร้องของทารกดังขึ้นอีกครั้งก้อนเนื้อแยกออกเพื่อให้เห็นทารกน้อยพันด้วยผ้าแดงในมือถือห่วงทองคำบับวาวทางห้องเงียบกริบก่อนที่เสียงหัวเราะดีใจของแม่ทัพจะดังขึ้นฮ่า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 ลูกของข้าเจ้าช่างพิเศษเหลือเกินในขณะที่ทุกคนกำลังปราบปลื้มไม่มีใครสังเกตเห็นแสงประหลาดวูบผ่านดวงตาของทารกน้อยราวกับว่าชะตาลิขิตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทันใดนั้นเสียงฝีเท้าอันหนักแน่นก็ดังขึ้นนอกประตูตามด้วยเสียงเคาะอันทรงพลังใครกันแม่ทัพหลี่จิ้งขมวดคิ้วก่อนจะเปิดประตูออกตรงหน้าเขาคือชายชราในชุดนักพจน์สีขาวเข้าขาวยาวผิวไหวตามลมดวงตาเปล่งประกายปัดเปลืองข้าเองไทอิกจิงยิ่งเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้นข้ามาเพื่อพบทารกน้อยผู้เพิ่งลืมตาดูโลกแม่ทัพตกตะลึงท่านดูได้อย่างไรนักพบยิ้มบางเมื่อคืนดาวพฤหัสส่องแสงจ้ากว่าปกติข้ารู้ทันทีว่าเด็กพิเศษได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วด้วยความประหลาดใจแม่ทัพจึงเชิญนักพจน์เข้ามาพาไปยังห้องที่ทารกน้อยนอนอยู่ทันทีที่ไทอีจิงยิ่งเห็นเด็กน้อยดวงตาของเขาก็เบิกกว้างโอ้ช่างเป็นเด็กที่มีบุญบารมีจริงๆเขาหันไปหาแม่ทัพท่านแม่ทัพข้าขออนุญาตรับเด็กน้อยเป็นศิษย์แต่เขาเพิ่งเกิดแม่ทัพหลังเลเล็กน้อยนักพจน์ยิ้มไม่ต้องกังวลข้าจะสอนวิชาให้เขาทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าจะถึงเวลาอันเหมาะสมแม่ทัพคุณคริสก่อนจะพยักหน้าตกลงแต่ข้าขอตั้งชื่อให้เขาก่อนเขามองดูลูกชายด้วยความภาคภูมิใจน่าจะชื่อนี้จะเป็นที่จดจำไปชั่วกาลไทอีกจิงยิ่งพยักหน้าเป็นชื่อที่ยอดเยี่ยมเขายกมือขึ้นเหนือศีรษะของนาจาเริ่มท่องคาถาโบราณทันใดนั้นลมหมุนวนรอบตัวทารกแสงสีทองอ่อนๆเด่นรองจากล่างของเขานาจาลืมตาขึ้นดวงตาเปล่งประกายวิเศษนี่เพียงแค่เริ่มต้นนักพจน์กล่าววันหนึ่งเขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นตำนานที่จะถูกเล่าขานไปอีกนับพันปีขณะที่แม่ทัพและภรรยายืนมองด้วยความทึ่ง7 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วนาจาเติบโตเป็นเด็กชายร่างเล็กแต่แข็งแรง
ดวงตาเป็นประกายด้วยความซุกซนและความกล้าหาญวันนี้เขาแอบออกจากบ้านเพื่อผจญภัยนาจาเดินทางไปถึงชายฝั่งทะเลตะวันออกทะเลสีครามกว้างใหญ่ไพศาลอยู่เบื้องหน้าวิเศษจริงๆเขาอุทานด้วยความตื่นเต้นขณะที่กำลังเล่นน้ำอยู่นั้นจู่ๆคลื่นยักษ์ก็ซัดเข้าหาฝั่งนาจาถูกดูดลงไปใต้น้ำเขาพยายามว่ายน้ำขึ้นมาแต่กระแสน้ำพัดพาเขาลึกลงไปเรื่อยๆทันใดนั้นเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในวังใต้บาดาลอันงดงามนี่มันที่ไหนกันนะนาจาพึมพำเจ้ามนุษย์น้อยเจ้าบังอาจบุกรุกวังของข้าเสียงคำรามดังสนั่นคงชายสามบุตรของพญามังกรปรากฏตัวขึ้นดวงตาเขาเป็นประกายด้วยความโกรธนาจาไม่ยอมแพ้ข้าไม่ได้ตั้งใจมารบกวนแต่ถ้าท่านอยากต่อสู้ข้าก็พร้อมองค์ชายสามหัวเราะเยาะเด็กน้อยอย่างเจ้าจะสู้ข้าได้อย่างไรนาจายิ้มมุมปากก่อนจะดึงห่วงทองคำออกมาอย่าดูถูกข้าการต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือดนาจาใช้วิชาที่เรียนมาจากอาจารย์ไทอิกจิงยิ่งต่อกรกับองค์ชายสามน้ำทะเลปั่นป่วนด้วยพลังของทั้งสองแม้จะเป็นรองด้านขนาดแต่นาจากับคล่องแคล่วกว่ามากเขาหลบหลีกการโจมตีขององค์ชายสามได้อย่างบุดวิดก่อนจะโต้กลับด้วยห่วงทองคำเป็นไปไม่ได้องค์ชายสามร้องลั่นก่อนจะล้มลงด้วยบาดแผลสาหัสนาจายืนหอบมองร่างไร้สติขององค์ชายสามเขาไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องบานปลายข้าต้องรีบไปจากที่นี่ขณะที่นาจากำลังจะหนีเสียงแหลมสูงก็ดังขึ้นจับตัวมันทำร้ายองค์ชายนาจารู้ว่าเขาได้สร้างปัญหาใหญ่แล้วเขาว่ายหนีออกจากวังบาดาลอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะนำไปสู่การเผชิญหน้าครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างเขากับพญามังกรท้องฟ้าบนโลกมนุษย์มืดครึ้มลงเมฆดำทะมึนรวมตัวกันหนาแน่นสายฟ้าฟาดแปบปาบเสียงฟ้าร้องดันสนั่นหวั่นไหวเล่ากับสวรรค์กำลังโกรธแค้นณพระราชวังบนสวรรค์เย็กเซียนท่องเต้นั่งบนบัลลังก์ด้วยสีพหัตถ์เข้งขรึมพญามังกรคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าน้ำตาไหลพรากเย็กเซียนผู้ทรงเมตตาขอพระองค์โปรดลงโทษครอบครัวของนาจาด้วยเถิดพญามังกรร้องขอบุตรของพวกเขาสังหารบุตรของข้าเย็กเซียนพยักหน้าช้าๆเจ้าพูดถูกการกระทำของนาจาร้ายแรงนักเราจะส่งทูตสวรรค์ไปจับกุมบิดามารดาของนาจาทันใดนั้นเสียงตะโกนก็ดังขึ้นหยุดก่อนนาจาวิ่งเข้ามาในห้องพระโรงหอบแหกๆข้าขอรับผิดชอบเองอย่าลงโทษพ่อแม่ของข้าเลยทุกสายตาจับจ้องมาที่เด็กชายตัวน้อยเย็กเซียนเลิกคิ้วเจ้าจะทำอย่างไรเพื่อชดใช้ความผิดครั้งนี้นาจายืนตัวตรงดวงตาเปี่ยมด้วยความกล้าหาญข้าจะใช้ชีวิตของข้าเองเพื่อถ่ายทอดแทนพ่อแม่เสียงฮือฮาดังขึ้นในท้องพระโรงแม้แต่พญามังกรยังตะลึงกับคำพูดของเด็กน้อยนาจาหยิบมีดคมกรีบออกมาข้าจะแล่เนื้อคืนแม่และตัดกระดูกคืนพ่อเขาเริ่มบมือทันทีไม่สนใจความเจ็บปวดเลือดไหลนองพื้นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของนาจาดังก้องไปทั่วแต่เขาไม่ยอมหยุดจนกระทั่งร่างกายถูกแยกส่วนเป็นชิ้นๆพญามังกรยืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้มเย็กเซียนพยักหน้านาจาได้แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูและความเสียสละอันยิ่งใหญ่เราจะยกโทษให้เจ้าขณะที่วิญญาณของนาจากำลังจะล่องลอยไปเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นนี่ไม่ใช่จุดจบของเจ้านาจาแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ทันใดนั้นเสียงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นห่อหุ้มเสกซากร่างกายของนาจาทุกคนต่างตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่รู้เลยว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแสงสว่างจ้าที่ห่อหุ้มร่างของนาจาค่อยๆจางหายไปเพื่อให้เห็นร่างใหม่ของเขาร่างกายแข็งแรงสูงสง่าดวงตาเปล่งประกายด้วยพลังอันน่าเกรงขามมันเป็นไปได้อย่างไรพญามังกรอุทานด้วยความตกตะลึงเย็กเซียนยิ้มบางนาจาได้รับพรจากสวรรค์เขาได้เกิดใหม่เป็นเทพนาจามองร่างใหม่ของตัวเองด้วยความประหลาดใจ
ข้ายังมีชีวิตอยู่ใช่แล้วเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้นทุกคนหันไปมองเพราะว่าเป็นอาจารย์ไทอิจิงยิ่งที่เพิ่งปรากฏตัวการเสียสละของเจ้าได้พิสูจน์ความกล้าหาญและความดีงามสวรรค์จึงให้โอกาสเจ้าได้เกิดใหม่นาจาคุกเข่าลงต่อหน้าเง็กเซียนข้าขอสาบานว่าจะใช้ชีวิตใหม่นี้เพื่อปกป้องผู้คนและรักษาความยุติธรรมเง็กเซียนพยักหน้าด้วยความพอใจดีมากนาจาเจ้าจงกลับไปยังโลกมนุษย์และใช้พลังของเจ้าเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนาจาโค้งคำนับก่อนจะหายวับไปกับสายลมเมื่อกลับถึงบ้านเกิดผู้คนต่างตกตะลึงกับการปรากฏตัวของนาจาข่าวการฟื้นคืนชีพของเขาแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วนาจาผู้ยิ่งใหญ่ชาวบ้านน้องเรือกพากันมากราบไหว้บูชาโปรดคุ้มครองพวกเราด้วยเถิดนาจายืนนิ่งรู้สึกทั้งภาคภูมิใจและกังวลใจเขาไม่เคยคิดว่านี่จะได้รับการบูชาเช่นนี้แต่แล้วเสียงตวาดก็ดังขึ้นหยุดเดี๋ยวนี้แม่ทัพหลี่จิ้งบิดาของนาจาก้าวออกมาสีหน้าบึ้งตึงเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครเทพเจ้าหรืออย่าลืมว่าเจ้าเป็นลูกของข้าบรรยากาศตึงเครียดขึ้นทันทีนาจามองบิดาด้วยความรู้สึกสับสนท่านพ่อข้าพอกันทีแม่ทัพตวาดลั่นข้าไม่ต้องการลูกที่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่กว่าพ่อแม่คำพูดของบิดาเหมือนดาบแทงใจนาจาเขารู้ว่าการกลับมาครั้งนี้จะไม่ง่ายอย่างที่คิดความขัดแย้งระหว่างหน้าที่ใหม่ของเขาและความกตัญญูต่อครอบครัวเริ่มก่อตัวขึ้นนาจายืนนิ่งไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรในขณะที่เสียงกระซิบของชาวบ้านและสายตาดุดันของบิดายังคงจ้องมองมาที่เขาแสงอาทิตย์สาดส่องลงมายังเมืองเฉิงถังแต่บรรยากาศกลับตึงเครียดนาจายืนอยู่กลางบ้านเผชิญหน้ากับบิดาผู้คดเกี้ยวลูกอกตัญญูแม่ทัพหลี่จิ้งตวาดลั่นเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นเทพจึงลืมรากเหง้าของตัวเองหรือนาจาพยายามอธิบายท่านพ่อลูกไม่ได้ลืมความเป็นมนุษย์ลูกแค่ต้องการช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือแม่ทัพหัวเราะเยาะเจ้าเพียงแต่สร้างความวุ่นวายดูสิผู้คนพาการบูชาเจ้าราวกับเป็นเทพนี่มันไม่ถูกต้องขณะนั้นฝูงชนก็รวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆบางก็กระซิบกระซาบบ้างก็ร้องขอความช่วยเหลือจากนาจาผู้ยิ่งใหญ่โปรดช่วยลูกสาวข้าที่ป่วยหนักด้วยขอให้ท่านคุ้มครองไร่นาของพวกเราเถิดเสียงร้องขอดังขึ้นจากทั่วทุกทิศทางยิ่งทำให้แม่ทัพโกรธมากขึ้นพอสักทีแม่ทัพตะโกนลั่นข้าจะไม่ยอมให้ลูกชายของข้ากลายเป็นรูปเคารพเขาหันไปสั่งทหารไปทำลายรูปปั้นของนาจาทั้งหมดในเมืองนี้นาจาตกใจท่านพ่ออย่าทำแบบนั้นเลยแต่แม่ทัพไม่ฟังทหารเริ่มออกไปทำลายรูปปั้นทั่วเมืองเสียงร้องของชาวบ้านดังระงมนาจารู้สึกสับสนและเจ็บปวดเขาต้องเลือกระหว่างการเชื่อฟังบิดาหรือปกป้องผู้คนที่ศรัทธาในตัวเขาถ้าเช่นนั้นนาจาตัดสินใจข้าจะไปจากที่นี่ข้าจะไม่สร้างความลำบากให้ท่านพ่ออีกแม่ทัพชะงักสีหน้าเปลี่ยนเป็นประหลาดใจเจ้าจะไปไหนไปที่ข้าจะไม่เป็นภาระของใครนาจาตอบน้ำตาคลอแต่ข้าสัญญาว่าจะใช้พลังของข้าเพื่อปกป้องผู้คนต่อไปแม้ท่านพ่อจะไม่เห็นด้วยก็ตามด้วยคำพูดนั้นนาจาก็กระโดดขึ้นสู่ท้องฟ้าหายวับไปกับสายลมทิ้งให้บิดามารดาของเขาและผู้คนยืนตะลึงอยู่เบื้องล่างขณะที่ลอยอยู่บนฟ้านาจาได้ยินเสียงกระซิบเจ้าทำถูกต้องแล้วนาจาแต่การเดินทางของเจ้ายังไม่จบนาจาไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหนแต่เขารู้ว่าชะตากรรมของเขากำลังจะพาไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนาจาล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่าร่างกายของเขาสลายไปพร้อมกับความทุกข์ใจที่มีต่อบิดาแต่จิตวิญญาณยังคงแข็งแกร่งล่องลอยไปในห้วงอวกาศอันไร้ขอบเขตนาจาเสียงแผ่วเบาดังขึ้นเจ้ายังไม่พร้อมที่จะจากไปทันใดนั้นแสงสว่างสีทองก็ปรากฏขึ้นเผยให้เห็นร่างของสตรีงดงามสวมชุดขาวบริสุทธิ์เจ้าแม่กวนอิม
นาจารู้สึกถึงความอบอุ่นและเมตตาที่แผ่ออกมาจากพระนางเจ้าแม่กวนอิมยิ้มอ่อนโยนนาจาเจ้าได้แสดงให้เห็นถึงความเสียสละและความกล้าหาญแต่หนทางของเจ้ายังไม่สิ้นสุดโลกยังต้องการเจ้าแต่ข้าไม่มีร่างกายแล้วนาจาปลอบเสียงแผ่วเบาอย่ากังวลไปเลยเจ้าแม่กวนอิมยกมือขึ้นดอกบัวสีชมพูปรากฏขึ้นตรงหน้าพระนางข้าจะสร้างร่างใหม่ให้เจ้าดอกบัวค่อยๆบานออกกีบดอกลอยละล่องในอากาศหมุนวนรอบวิญญาณของนาจาก้านบัวจะเป็นกระดูกของเจ้าแม่กวนอิมเอ่ยขณะที่ก้านบัวเริ่มก่อตัวเป็นโครงร่างรากบัวจะเป็นเนื้อของเจ้าเนื้อเยื่อสีขาวนวลเริ่มห่อหุ้มโครงกระดูกใยบัวจะเป็นเส้นเอ็นของเจ้าเส้นใยบางเบาถักทอเป็นระบบประสาทและกล้ามเนื้อและใบบัวจะเป็นอาภรณ์ของเจ้าใบบัวสีเขียวสดพันรอบร่างของนาจากลายเป็นชุดเกราะอันงดงามแสงสว่างเจ้าวาบขึ้นเมื่อจางลงนาจาก็ปรากฏกายในร่างใหม่แข็งแกร่งดังงดงามยิ่งกว่าเดิมนี่คือร่างใหม่ของข้าหรือนาจามองดูตัวเองด้วยความประหลาดใจเจ้าแม่กวนอิมพยักหน้าใช่แล้วร่างนี้แข็งแรงกว่าเดิมและมีพลังมากกว่าแต่จงจำไว้นาจาพลังที่แท้จริงของเจ้าอยู่ที่จิตใจความเมตตาและความกล้าหาญนาจาคุกเข่าลงขอบพระคุณเจ้าแม่กวนอิมข้าสัญญาว่าจะใช้ชีวิตใหม่นี้เพื่อปกป้องผู้อื่นดีมากเจ้าแม่กวนอิมยิ้มบัดนี้จงกลับไปยังโลกมนุษย์เจ้ามีภารกิจรออยู่แสงสว่างสีทองห่อหุ้มร่างของนาจาอีกครั้งเขารู้สึกถึงพลังอันมหาศาลที่ไหลเวียนในกายก่อนที่จะถูกส่งกลับมาสู่โลกมนุษย์ขณะที่ร่างของเขาพุ่งทะยานลงสู่พื้นโลกนาจารู้ว่าการผจญภัยครั้งใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นและคราวนี้เขาพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าฟ้าแลบแบบปราบเสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหวผู้คนในเมืองเฉินถังต่างวิ่งหลบฝนที่กำลังตกหนักทันใดนั้นสายฟ้าสีทองก็ฟาดลงมากลางเมืองเกิดเป็นแสงจ้าบาดเมื่อแสงจางลงร่างของนาจาก็ปรากฏขึ้นในมือถือห่วงทองคำชุดเกราะใบบัวเปล่งประกายระยิบระยับดวงตาของเขาเปี่ยมด้วยพลังและความมุ่งมั่นนาจากลับมาแล้วเสียงร้องนำลั่นจากผู้คนที่จำเขาได้แต่ไม่ทันทีที่นาจาจะได้ทักทายผู้ใดเสียงคำรามก็ดังสนั่นจากฟ้านาจาเจ้ามาตายถึงที่แล้วเมฆดำทะมึนปรากฏขึ้นร่างของมังกรยักษ์พุ่งลงมาจากท้องฟ้าพญามังกรผู้แข็งเขืองที่นาจาเคยสังหารบุตรชายของตนข้าจะแก้แค้นให้ลูกชายของข้าพญามังกรคำรามพ่นลูกไฟใส่นาจากระโดดหลบอย่างว่องไวท่านยังไม่เลิกแค้นข้าอีกหรือข้าได้ชดใช้ความผิดแล้วไม่พอพญามังกรตวาดข้าจะทำลายทั้งเมืองนี้เพื่อให้เจ้ารู้ถึงความสูญเสียที่ข้าต้องทนทุกข์นาจารู้ว่าเขาต้องหยุดยั้งพญามังกรไม่เช่นนั้นผู้บริสุทธิ์จะต้องเดือดร้อนเขาจึงพุ่งเข้าโจมตีด้วยห่วงทองคำการต่อสู้ดุเดือดเกิดขึ้นเหนือนครเฉินถังนาจาใช้พลังใหม่ของตนเป่ากรกับพญามังกรฟ้าแลบฟ้าร้องดังสนั่นลมพายุพัดโหมหยุดเดี๋ยวนี้เสียงตวาดดังขึ้นทุกคนหันไปมองพบว่าเป็นแม่ทัพหลี่จิ้งบิดาของนาจาท่านพ่อนาจาอุทานด้วยความประหลาดใจแม่ทัพหลี่จิ้งก้าวออกมาท่านพญามังกรข้าขอร้องอย่าทำร้ายผู้บริสุทธิ์เลยหากท่านต้องการแก้แค้นจงเอาชีวิตข้าแทนนาจาตกตะลึงท่านพ่ออย่านะพญามังกรชะงักมองดูแม่ทัพหลี่จิ้งด้วยความประหลาดใจแม่ทัพหลี่จิ้งหันมาหานาจาลูกพ่อขอโทษที่ไม่เข้าใจเจ้าพ่อภูมิใจในตัวเจ้าที่ยอมเสียสละเพื่อปกป้องผู้อื่นน้ำตาคลอเบ้าตาของนาจาเขารู้สึกถึงความรักและความภาคภูมิใจจากบิดาเป็นครั้งแรกพญามังกรมองดูภาพตรงหน้าก่อนจะถอนหายใจยาวข้าเข้าใจแล้วความแค้นไม่อาจดับด้วยความแค้นข้าจะยุติเรื่องนี้นาจายิ้มก่อนจะหันไปหาพญามังกรขอบคุณที่ท่านเข้าใจพญามังกรพยักหน้า
ก่อนจะบินกลับสู่ท้องทะเลที่ให้นาจาบิดาและชาวเมืองยืนมองด้วยความโล่งอกนาจาหันไปสวมกอดบิดาขอบคุณท่านพ่อที่ยอมรับในตัวข้าแม่ทัพหลี่จิ้งยิ้มพ่อภูมิใจในตัวลูกเสมอนาจาขณะที่พ่อลูกกอดกันเสียงโห่ร้องยินดีก็ดังขึ้นจากชาวเมืองพวกเขารู้ว่านาจาเทพผู้ทรงฤทธิ์ได้กลับมาปกป้องพวกเขาอีกครั้งแต่ทันใดนั้นท้องฟ้าก็สว่างวาบด้วยแสงสีทองเมฆสีม่วงปรากฏขึ้นเหนือเมืองนั่นมันนาจาเงยหน้ามองดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจจากกลุ่มก้อนเมฆร่างของเง็กเซียงฮ่องเต้ก็ปรากฏขึ้นพร้อมด้วยเหล่าเทพเจ้าและนางฟ้านาจาเสียงของเง็กเซียนดังก้องเจ้าได้พิสูจน์ตนเองแล้วทั้งความกล้าหาญและความเสียสละและความสามารถในการให้อภัยนาจาคุกเข่าลงอย่างนอบน้อมเง็กเซียนยิ้มอย่างเมตตาลุกขึ้นเถิดนาจาวันนี้เราจะแต่งตั้งเจ้าให้เป็นขุนพลแห่งสวรรค์เสียงฮือฮาดังขึ้นจากผู้คนที่มุงดูแม่ทัพหลี่จิ้งและท่านหญิงเจินเหมียนยืนอยู่ข้างๆบุตรชายใบหน้าเปลี่ยนไปด้วยความภาคภูมิใจแต่นาจาลังเลข้าจะกินครอบครัวและผู้คนที่นี่ไปไม่ได้เง็กเซียนพยักหน้าอย่างเข้าใจเจ้าไม่จำเป็นต้องละทิ้งพวกเขานาจาในฐานะขุนพลเจ้าจะได้รับมอบหมายให้ดูแลประตูสวรรค์และปกป้องโลกมนุษย์จากภัยอันตรายดวงตาของนาจาเป็นประกายเขาหันไปมองบิดาและมารดาแม่ทัพหลี่จิ้งพยักหน้าไปเถิดลูกพ่อนี่คือโชคชะตาของเจ้าจงทำหน้าที่ให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจนาจายิ้มก่อนจะหันกลับไปหาเง็กเซียนข้าพร้อมรับใช้พระองค์และปกป้องทั้งสวรรค์และโลกมนุษย์เง็กเซียนยกมือขึ้นแสงสีทองสาดส่องลงมายังนาจาเกาะทองอารามปรากฏขึ้นบนร่างของเขาพร้อมด้วยธงนางทัพสีแดงสดจงรับตำแหน่งขุนพลแห่งสวรรค์นาจาเง็กเซียนประกาศและจงใช้พลังของเจ้าเพื่อรักษาสมดุลระหว่างสวรรค์และโลกมนุษย์เสียงโห่ร้องยินดีดังขึ้นทั้งดาวเทพและมนุษย์นาจายืนตระหง่านพร้อมรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ขณะที่นาจากำลังขึ้นสู่สวรรค์เขาหันมามองบิดาและมารดาเป็นครั้งสุดท้ายข้าจะไม่ทำให้ท่านพ่อและท่านแม่ต้องผิดหวังแม่ทัพหลี่จิ้งยิ้มน้ำตาคลอเบ้าพ่อรู้ลูกพ่อจงเป็นขุนพลที่ยิ่งใหญ่นาจาพยักหน้าก่อนจะลอยขึ้นสู่ห้องฟ้าพร้อมกับเหล่าเทพทิ้งให้ผู้คนเบื้องล่างโบกมืออำลาพวกเขารู้ว่านาจาจะคอยปกป้องพวกเขาตลอดไปและนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานใหม่ตำนานของนาจาขุนพลแห่งสวรรค์ผู้ปกป้องทั้งเทพและมนุษย์ด้วยพลังแห่งความกล้าหาญและความเสียสละและความรัก